สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กูประดิษฐ์ชาแนลนะครับพบกับผมนายแมนนะครับกูประดิษฐ์อีกเช่นเคยนะครับอ่าหลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนะครับประมาณ1เดือนกว่าๆนะครับเกือบ2เดือนนะครับผมก็มีหัวข้อนะครับในการสร้างที่จะสร้างคลิปนะครับเกี่ยวกับการสร้าง PCB ขึ้นมานะครับก็ยังไม่ได้ทำนะครับก็ช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงระหว่างการหางานทำอยู่นะครับผมก็รับจ็อบเล็กๆน้อยๆไปนะครับก็จ็อบวาดโมเดลนะครับเดี๋ยวไว้เทปหน้านะครับในเทปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาผลงานมาให้ได้ดูกันนะครับส่วนในเทปนี้นะครับพอดีว่านะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับในคลิปของผมก็พอสมควรนะครับซึ่งนะครับมีคอมเมนต์อยู่ท่านหนึ่งนะครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมก็เลยขอหยิบคอมเมนต์นั้นนะครับมาเป็นหัวข้อหลักในคลิปนี้นั่นเองนะครับก็คือสนใจจะเขาเรียกว่าสนใจที่จะต้องการมีเครื่อง 3D printer นะครับจะสร้างเองหรือซื้อเครื่องสำเร็จนะครับซึ่งในหัวข้อนี้นะครับผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนะครับความคิดเห็นของคุณบานาบี้นะครับชาร์กไทเกอร์นะครับเดี๋ยวในที่นี้ผมขอตัดกล้องนะครับไปที่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะครับนะครับคุณบานาบี้ชาร์กไทเกอร์นะครับถามเข้ามาในตอนสร้างเครื่อง 3D printer นะครับตอนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในงาน 3D printer นะครับก็เขาถามมาว่านะครับมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมก็ตอบไปว่ามีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับเยอะครับแต่ก็ไม่มากจนเกินไปนะครับแล้วก็เขาก็ได้ตอบกลับมาอีกว่านะครับพอดีเขาจะสร้างเครื่อง 3D printer นะครับเขาก็เหมือนอยากที่จะรู้ว่านะครับเครื่อง 3D printer มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็อธิบายไปนะครับก็หลายอุปกรณ์เหมือนกันแต่มันก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าส่วนในรายละเอียดปลีกย่อยนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีเยอะมากนะครับแล้วผมก็ตอบเขาเด็ดๆนะครับไปประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งในการตอบนะครับมันเป็นการโต้ตอบทางข้อความนะครับมันจะไม่สามารถสื่ออารมณ์ได้นะครับบางคำพูดบางอะไรนะครับเขาคือในสิ่งที่ผมเคยเจอนะครับมันคือถ้าเราไม่ได้คุยกันหรือว่าพูดกันนั้นเนี่ยนะครับในการพิมพ์ข้อความนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการยั่วยุให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับผมก็เลยทำคลิปออกมาอธิบายให้ฟังกันดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรได้บ้างนะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยวกกลับมานะครับในตัวคอมเมนต์หรือว่าการตอบคำถามของคุณบันนาบี้นะครับแต่ในที่นี้นะครับผมก็มาคุยกันก่อนนะครับมาคุยกันก่อนเดี๋ยวในที่นี้นะครับผมขอยกกล้องนิดนึงนะครับผมบอกไปในทุกรอบนะครับว่าในการทำคลิปวิดีโอของผมนั้นเนี่ยนะครับเป็น low budget นะครับผมก็จะทำการสร้างคลิปวิดีโอในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าสนใจจะมีเครื่อง 3D printer นะครับจะสร้างเองหรือซื้อเครื่องสำเร็จดีนะครับสิ่งแรกนะครับอันดับแรกเลยคือเงินในกระเป๋านะครับเงินในกระเป๋าของคุณมีเท่าไหร่มีเพียงพอไหมนะครับเงินในกระเป๋านะครับที่จะมีเครื่อง 3D printer ได้สักตัวนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับขั้นต่ำนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะครับ 8,000 จนไปถึง 20,000 30,000 40,000 50,000 นะครับขึ้นไปเรื่อยๆจนอินฟินิตี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณมีงบเท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้ายิ่งมีงบมากนะครับเครื่องที่ได้ก็จะเป็นระดับที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับมีเงินถามว่ามีเงินหลักล้าน2ล้านสามารถซื้อเครื่องที่ดีได้ไหมนะครับซื้อได้ครับเป็นเครื่องแบบดีเลยเป็นเครื่องแบบโรงงานเลยนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปใช้ในงานอะไรนั่นเองนะครับต่อมาข้อ2นะครับความจำเป็นในการใช้งานคุณบอกว่าคุณซื้อเครื่อง 3D printer มาแล้วคุณจะใช้งานเลยนะคุณจะพิมพ์โมเดลออกมาเลยนะครับคุณไม่อยากสนใจไม่อยากประกอบไม่อยากอะไรนะครับคือต้องถามว่าคุณจำเป็นขนาดไหนคุณถ้าคุณบอกว่าคุณรับงานลูกค้าเอาไว้แล้วคุณจะพิมพ์งานให้ลูกค้านั้นเนี่ยนะครับความจำเป็นในการใช้งานตรงนี้ค่อนข้างเร่งด่วนแต่ถ้าคุณบอกว่าความจำเป็นในการใช้งานไม่มีครับผมอยากศึกษาดูรายละเอียดของเครื่อง 3D printer ทั้งหมดอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของว่าโอเคคุณมีเวลาเยอะคุณมีเวลาที่ไม่ต้องเร่งรีบในการซื้อเครื่องหรือว่าในการสร้างเครื่อง 3D printer นั่นเองนะครับต่อมานะครับข้อ3ความรักในการ DIY มีหรือไม่นะครับเพราะว่า
ในเครื่อง 3D printer ที่เราสร้างเองนะครับมันจำเป็นที่จะต้องมีความรักในการ DIY ถามว่าสูงไหมก็ไม่ต้องสูงมากนะครับเพราะว่าเครื่องที่เป็นลักษณะประกอบเองนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเครื่องกึ่งสำเร็จรูปก็คือมีชิ้นส่วนมาประกอบให้นะครับแต่ถ้าบางชิ้นส่วนแตกหักขึ้นไปคุณจะต้อง DIY เองได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสิ่งหลักๆนะครับ3ข้อหลักที่จะนะครับเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะซื้อเครื่องสำเร็จหรือว่าจะซื้อเครื่องที่สร้างเองดีนะครับอันดับแรกเลยคือเงินในกระเป๋าถ้าคุณบอกคุณมีงบน้อยนะครับผมก็แนะนำว่าคงจำเป็นที่จะต้องสร้างเครื่องเองนะครับแต่จะเป็นการสร้างเครื่องเองในลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับแต่ถ้าบอกว่ามีงบนะครับที่จำกัดแต่เลยกว่า 8,000 บาทขึ้นไปนะครับผมก็แนะนำว่าให้เป็นเครื่องสำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็นเครื่องสำเร็จมากกว่าเป็นเครื่องที่สร้างประกอบเองนะครับเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันนะครับในที่นี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่างเครื่องนะครับเครื่องในท้องตลาดโดยทั่วไปนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบ1คือเครื่องสำเร็จนะครับก็คือคุณไปซื้อที่ร้านยกกลับมาบ้านใช้งานได้เลยนะครับอันนี้คือเครื่องสำเร็จนะ2เครื่องกึ่งสำเร็จนะครับเครื่องกึ่งสำเร็จเป็นยังไงนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับจะมาอยู่ในกล่องนะครับจะไม่มีการประกอบหรือไม่มีการ assembly มาให้นะครับคุณจะต้องเสียเวลามานั่งประกอบชิ้นส่วนนั้นชิ้นส่วนนี้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันจะมีการใช้เวลานะครับถ้าในความคิดของผมนั้นเนี่ยนะครับก็1 ถึง 3 วันนะครับในการประกอบเครื่องเสร็จนั่นเองนะครับซึ่งถ้าท่านใดไม่ค่อยมีความรู้นั้นเนี่ยก็อาจจะยาวนานสักนิดหน่อยนะครับเครื่องที่2ไปแล้วนะครับกึ่งสำเร็จเครื่องที่3นะครับคือประกอบเองทั้งหมดเลยคือสร้างเองทั้งหมดนะครับซึ่งเครื่องแบบนี้เนี่ยต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะครับก็ถ้าคุณสามารถกว้านหาซื้อของได้เสร็จแล้วมาประกอบนั้นเนี่ยผมก็ใช้เวลาราวๆกับเครื่องกึ่งสำเร็จนะครับแต่ถ้ามีการดัดแปลงด้วยนั้นเนี่ยผมก็คาดว่าน่าจะอยู่ตั้งแต่3 วันจนถึง1 อาทิตย์นะครับถ้ามีของครบหมดทุกอย่างนะครับคราวนี้ผมจะมายกตัวอย่างเรื่องราคานะครับเครื่องสำเร็จนะครับเครื่องสำเร็จก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือซื้อมาแล้วใช้งานได้เลยนะครับมันก็จะเป็นเครื่องนะครับที่สำเร็จรูปเสร็จแล้วเรียบร้อยซึ่งก็จะมีหลายเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเมกะบอร์ดไม่ว่าจะเป็นอัพไม่ว่าจะเป็นซอแท็กไม่ว่าจะเป็นหลายๆรุ่นนะครับหลายๆรุ่นไหนที่ผมไม่ได้ถึงผมก็ขออภัยนะครับก็มันก็จะมีหลายรุ่นมากนะครับที่คุณไปถึงที่ร้านแล้วคุณบอกเนี่ยคุณจะเอาเครื่องนี้นะครับคุณก็ไปซื้อจ่ายตังค์ครับกลับบ้านมาใช้งานได้เลยใช้ซอฟต์แวร์ปึ๊ดใส่ลวดปริ้นงานได้เลยเสร็จอันนี้คือเครื่องสำเร็จแต่ราคาของเครื่องสำเร็จนั้นเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็ราคาตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ 20,000 บาทขึ้นไปนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบริการหลังการขายด้วยนะครับท่านก็ต้องดูว่าเจ้าไหนอะไรเป็นยังไงนะครับก็ลองหาอ่านคอมเมนต์ตาม Facebook ตามอะไรดูนะครับก็เยอะแยะต่อมานะครับเครื่องที่2เครื่องกึ่งสำเร็จนะครับเครื่องกึ่งสำเร็จในที่นี้นะครับผมก็จะขอยกตัวอย่างนะครับเครื่องกึ่งสำเร็จก็จะเป็นเครื่องลักษณะนะครับ Prusa i3 นะครับผมจะยกตัวอย่างเจ้าของเครื่องตัวนี้นะครับหรือว่าเป็นเครื่องชนิดอื่นนะครับที่ซื้อมาแล้วเราจะต้องมาทำการประกอบเองแต่เขาจะมีชิ้นส่วนให้ข้างในครบเรียบร้อยนะครับเป็นลักษณะเครื่อง 3D printer กึ่งพร้อมใช้งานนะครับก็เหมือนมาม่านะครับกึ่งสำเร็จรูปก็เราก็จะต้องประกอบเครื่องให้ได้ก่อนตามวิธีตามขั้นตอนอะไรไปนะครับซึ่งก็จะมีอยู่หลายเจ้านะครับซึ่งราคาของเครื่องกึ่งสำเร็จรูปนั้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ 8,000 บาทนะครับไปจนถึง 20,000 30,000 40,000 ก็มีนะครับต่อมา3เครื่องที่ประกอบเองนะครับเครื่องที่ประกอบเองนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องมีความคิดในการสร้างนะครับในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะครับว่าโครงสร้างเราจะใช้อะไรบ้างชิ้นส่วนจะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับเราจะต้องมีการวางแผนคิดให้ดีว่าในเครื่อง 3D printer นั้นเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั่นเองนะครับซึ่งราคาของเครื่องประกอบเองนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยมากกว่า 10,000 บาทนะครับไปจนถึง 20,000 30,000 ก็มีนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นยังไง
ส่วนในเครื่องที่ผมสร้างเองนะครับก็ตกอยู่ราคาเครื่องละ 20,000 กว่าบาทนะครับส่วนเครื่องกึ่งสำเร็จรูปที่ผมซื้อมาตอนแรกนั้นเนี่ยก็ 60,000 กว่าบาทนะครับถามว่าทำไมเครื่องกึ่งสำเร็จรูปมันแพงจังนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยมาว่ากันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในที่นี้นะครับผมเครื่องสำเร็จรูปนะครับก็เป็นเครื่องอย่างที่ผมบอกไปอันนี้ผมก็ไม่ขอพูดถึงกันละกันนะครับเพราะว่ามันก็หาซื้อได้ง่ายสำเร็จนะครับใช้ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีความจำเป็นในการใช้งานมีเงินในกระเป๋านะครับแล้วก็อยากที่จะใช้งานเลยนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็จะไม่พูดถึงถ้าเป็นในเครื่องของลักษณะของเครื่องกึ่งสำเร็จนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในที่นี้นะครับผมได้เปิดความคิดเห็นนะครับผมก็มีเครื่องกึ่งสำเร็จรูปนะครับอันนี้เป็นเครื่อง Prusa i3 นะครับเป็นเวอร์ชันออริจินอลเลยนะครับเป็นของแท้เลยนะครับซึ่งชิ้นส่วนนะครับเขาก็จะเป็นแบบในรูปอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมาเป็นกล่องนะครับแล้วเขาก็จะมีชิ้นส่วนในการประกอบให้นะครับทุกอย่างเป็นยังไงมีคู่มือเราสามารถเปิดคู่มือในเว็บได้นะครับว่ามีส่วนประกอบชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับก็ในนี้นะครับที่เขามีให้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บแท้ๆเลยนะครับของ Prusa i3 นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเครื่องกึ่งสำเร็จรูปนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับคราวนี้เครื่องนะครับราคา610.74นะครับก็ถ้าเรามาคำนวณกันดีๆนะครับในที่นี้นะครับก็610นะครับ.74คูณด้วยเป็นยูโรนะครับ1ยูโรตอนนี้ผมให้สัก37ก็แล้วกันนะครับ37-38นะครับก็ถ้าคูณกันเสร็จเรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทซึ่งถามว่ามันแพงไหมนะครับของเครื่องกึ่งสำเร็จรูปมันก็แพงนะครับแต่คุณจะได้ของแท้นั่นเองนะครับต่อมานะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเราจะไปกันที่เว็บ ALI Express นะครับก็ถ้าคุณเสิร์ช 3D printer เครื่อง Prusa i3 คุณก็จะเจอเครื่องหลายราคานะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ดูที่จำนวนการสั่งซื้อแล้วก็จำนวนคำติชมนะครับอ่านคอมเมนต์ให้เยอะๆดูให้เยอะๆนะครับว่าของที่ขายเจ้านั้นดีไม่ดียังไงนะครับเพราะว่าในกรณีของเว็บไซต์นะครับที่มีคำสั่งซื้อน้อยๆหรือว่าคำติชมน้อยๆนั้นเนี่ยอาจจะมีการใช้หน้าม้าแฝงเข้ามาได้นะครับในที่นี้เราก็ต้องคอยดูคอยตรวจสอบด้วยนะครับถามว่าในประเทศไทยมีคนขายเครื่อง Prusa i3 ไหมนะครับมีนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมมีขายนะครับเพราะว่าเครื่อง Prusa i3 นั้นเนี่ยนะครับเป็นลักษณะ Open Source นะครับเขาเปิดแบบพิมพ์เขียวนะครับให้หมดก็คุณสามารถที่จะไปก๊อปขายเองได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ในการทำ Open Source นั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกฎมีระเบียบแต่เราก็ไม่ได้สนใจกันสักเท่าไหร่นะครับเราก็ทำไปนะครับก็เครื่องนะครับก็จะมีราคาตั้งแต่นะครับราคานะครับก็ถ้าที่ผมดูสุดที่ผมคาดประมาณได้สุดก็ 7,000 นะครับกว่าบาท 7,525 บาทนะครับตามที่ผมได้ตอบคอมเมนต์ไปแล้วก็ไปจนถึงหลัก 20,000 30,000 40,000นะครับก็มีอยู่หลายเจ้านะครับก็ต้องดูดีๆดูคอมเมนต์ดีๆอ่านกันดีๆนะครับผมไม่ได้มาบอกว่าต้องเอาเครื่องนั้นเครื่องนี้นะครับแต่เคสนี้เป็นเคสที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็ในความคิดเห็นนะครับผมก็บอกไปว่านะครับถ้าเป็นเครื่อง Prusa i3 นะครับถ้าเราซื้อจากทาง ALI Express นั้นเนี่ยนะครับก็ตก 7,525 บาทนะครับผมก็ตีไปสัก 8,000 นะครับบวกค่าส่งที่ฟรีนะครับแต่ถ้าเราซื้อที่เป็นชิ้นส่วนเราอยากจะประกอบเครื่องเองนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเกิน 10,000 บาทแน่นอนนะครับถามว่าทำไมเกิน 10,000 บาทนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนนะครับถ้าเราสั่งจากในประเทศไทยนั้นเนี่ยผมบอกได้ว่ายังไงก็เกินนะครับเพราะว่าคนที่ขายของทั้งหลายนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการกำไรในการที่จะรับการเคลมสินค้านะครับในการดูแลลูกค้าบริการหลังการขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีค่าเซอร์วิสชาร์จให้นะครับคงไม่มีท่านใดอยากขายของและยอมขาดทุนหรือว่าเท่าทุนนะครับทุกคนขายของทุกคนก็อยากได้กำไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าซื้อของ
แยกชิ้นส่วนในประเทศไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกิน 10,000 บาทแน่นอนนะครับต่อมานะครับก็ต้องดูอีกว่านะครับก็คุณซื้อมาแล้วคุณอยากจะยุ่งยากกับการประกอบหรือเปล่านะครับถ้าไม่อยากยุ่งยากก็แนะนำว่าให้ซื้อเครื่องสำเร็จรูปเลยนะครับก็แพงหน่อยนะครับแต่มาถึงใช้งานได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับของเครื่องสำเร็จรูปนั้นเนี่ยคุณจะต้องดูที่บริการหลังการขายให้ดีนะครับว่ามีปัญหาแล้วเขารับสอนรับเคลมรับทำรับอะไรไหมนะครับต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องดูกันดีๆนะครับเพราะว่าราคามันก็จะเป็นตัวกำหนดให้ว่าว่ามันสมควรจะแพงเท่านี้ไหมดีหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกไม่ได้ก็แล้วแต่ละท่านจะเจอกันเองนะครับแล้วก็ต่อมานะครับต้องถามว่าคุณรักใจรักงานนะครับรักงานการ DIY หรือไม่นะครับถ้าคุณรักงาน DIY นั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะประกอบเครื่องได้นะครับแล้วก็ใช้การประยุกต์ของสมองตัวเองได้แล้วก็มีเวลาในการประกอบไม่เร่งรีบนะครับก็จะทำได้นั่นเองนะครับในที่นี้นะครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับว่าราคาเป็นยังไงไปกันแล้วนะครับตั้งแต่เครื่องสำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็เครื่องที่ประกอบเองนะครับคราวนี้ก็มาเครื่องที่ผมสร้างเองนะครับเครื่องที่ผมสร้างเองก็ราคาอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับต้องถามว่าถ้าในการประกอบเครื่องเองเนี่ยคุณรับกับราคาได้ไหมนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเจอเยอะมากที่สุดนะครับคือผมเกรงว่าถ้าใจไม่รักในการประกอบในการ DIY จริงแล้วนั้นเนี่ยนะครับซื้อมาแล้วมันจะเสียเงินเปล่านะครับเหมือนกับที่ผมได้ประสบพบเจอมาเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะครับเครื่องแรกเลยนั้นเนี่ย 3D printer กึ่งสำเร็จรูปนะครับเครื่องแรกของผมก็คือเครื่อง Mendel Max นะครับถ้าท่านใดได้เข้าไปดูในบล็อกของผมนะครับบล็อกนะครับผมก็จะมีเครื่องเจ้า Mendel Max อยู่นะครับซึ่งเป็นเครื่องแรกที่ผมซื้อมาก็จะโดนนะครับเครื่องหนึ่งก็ 40,000 กว่าบาทโดนภาษีโดนค่าขนส่งนะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับพาไปดูก่อนนะครับในช่วงหน้าแรกๆนะครับเพราะว่านะครับเครื่อง 3D printer นะครับ Mendel Max ที่ผมซื้อมานั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าภาษีค่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูบล็อกในบล็อกกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมดูในนี้กันก็ได้นะครับเราก็จะต้องมานั่งประกอบเองนะครับอย่างในรูปอันนี้นะครับประกอบนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเสียไปนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีค่าอะไรหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นค่าภาษีค่าอะไรนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะครับมันก็เลยทำให้เครื่องกึ่งสำเร็จรูปเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 60,000 แต่ย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับ3ปีประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อนนะครับว่ายาวนานไปไหม20 นาทีค่อนข้างยาวนะครับก็ยังไงนะครับผมก็ขอสรุปเลยก็แล้วกันนะครับถ้าเราจะซื้อเครื่องนะครับมาใช้งานเลยผมก็แนะนำเป็นเครื่องสำเร็จรูปนะครับถ้าไม่อยากยุ่งยากกับการประกอบนะครับแต่ถ้างบน้อยนะครับก็เป็นเครื่องกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็หาดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับคู่มือต่างๆที่เขามีบอกในเว็บนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างเครื่องได้แต่ถ้าเป็นคนที่อยากสร้างเครื่องประกอบเครื่องเองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเครื่อง 3D printer เมื่อเราเบื่อแล้วนั้นเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะประยุกต์นะครับไปเป็นเครื่อง CNC เป็นเครื่องลักษณะเลเซอร์คัตก็ได้นะครับซึ่งมันไม่จบอยู่ที่แค่เครื่อง 3D printer อย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะทำการดัดแปลงเครื่อง 3D printer ของเรานั้นเนี่ยนะครับไปเป็นอย่างอื่นได้ในคลิปนี้นะครับผมก็มาบอกถึงนะครับบอกถึงว่าถ้าคุณมีความสนใจในเครื่อง 3D printer นั้นเนี่ยนะครับคุณจะสร้างเองหรือว่าซื้อเครื่องสำเร็จดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เล่าประสบการณ์นะครับเดี๋ยวการเล่าประสบการณ์นั้นเนี่ยก็จะอาจจะเป็นคลิปหน้าหรืออาจจะไม่เล่าเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านใดมีปัญหาสงสัยนะครับก็ลองคอมเมนต์ถามมากับผมได้นะครับถ้าถามว่าผมขายเครื่องหรือเปล่านะครับเปิดร้านขายไหมนะครับผ
ผมบอกเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดนะครับ ผมเป็นเพียงแค่คนที่ประกอบเครื่อง 3D printer เองด้วยใจรักนะครับแล้วก็มีของที่เกี่ยวกับ 3D printer นะครับอยู่มากมายนะครับซึ่งเป็นเครื่อง 3D printer ที่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ประกอบเองนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะมีอะไรเดี๋ยวเราลองมาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดี